ลำโพงตั้งโต๊ะแนว Audio File จากเยอรมนีรุ่นนี้คือการสานต่อชื่อเสียงของ Elac ในยุคใหม่ Carina BS-243.4 ยังคงใช้ทวิตเตอร์แบบเจ็ตซึ่งให้เสียงแหลมที่เปิดโปร่งและลื่นไหลอย่างเป็นธรรมชาติพร้อมวูฟเฟอร์ 5.25 นิ้วกรวยอลูมิเนียมที่ควบคุมการสั่นได้แม่นยำทำให้เสียงกลางชัดเบสเก็บตัวไวและให้โทนเสียงที่กลมกล่อมตัวตู้โค้งมนทรงหรูพร้อมช่องพอร์ตเบสลงด้านล่างช่วยให้จัดวางใกล้ผนังได้โดยไม่เกิดอาการเบสล้นถือว่าออกแบบมาดีทั้งในแง่น้ำเสียงและความงามCarina BS-243.4 ให้บุคลิกเสียงแบบอบอุ่นแต่มีรายละเอียดเสียงกลางเต็มอิ่มเป็นธรรมชาติเสียงร้องชัดมีน้ำเสียงนุ่มแบบอนาล็อกแหลมเปิดโปร่งแต่ไม่แสบหูส่วนเบสมีน้ำหนักดีตามขนาดไม่ลึกจัดแต่เก็บตัวสวยให้มิติเสียงที่โอบล้อมเป็นธรรมชาติเหมาะกับแนวเพลงหลากหลายตั้งแต่แจ๊สอะคูสติกไปจนถึงป๊อปร็อกเบาๆเมื่อจับคู่กับมาลานสเตอริโอ 70S เสียงที่ได้จะยิ่งมีความละเมียดละไมขึ้นอีกระดับมาลานเพิ่มความอิ่มหวานของเสียงร้องขับเสียงกลางให้นุ่มและต่อเนื่องขณะที่แอมควบคุมทวิตเตอร์เจ็ตได้อย่างสบายทำให้ปลายเสียงโปร่งใสแต่ไม่แหลมจัดเบสกระชับและมีแรงส่งขึ้นโดยรวมคือคู่เสียงที่ให้โทนอบอุ่นชัดและฟังเพลินได้ทั้งวันสำหรับใครที่ชอบเสียงที่มีรายละเอียดมิติและความเป็นดนตรีแบบยุโรปแท้ Elac Carina BS-243.4 คือหนึ่งในลำโพงที่น่าฟังจากหลายๆ รุ่นในระดับราคาใกล้เคียงกัน Our bodies are hurting like hell. They promise to never leave us alone. Our hearts are breaking like bones. Picking stars like apples from the sky, threatening to throw them in the sea, so we won't have anything to gaze upon. What happened to liberty and the bridges we almost got done? What happened to that? Was going to take us home? Dreams are breaking like glass. But faith is hard like stone. Sometimes so hard to see. When I lay down and forget this, you need to be telling me. What happened to liberty
the bridges we almost got done. What happened to that? What's going to take us home? What happened to liberty? And the bridges we almost got done. What happened to that? What's going to take us home?